ฟาโรห์รามเสสที่2ถือเป็นหนึ่งในฟาโรห์ที่ยิ่งใหญ่ทรงอำนาจและมีชื่อเสียงมากที่สุดของอียิปต์โบราณจนผู้ปกครองในรุ่นหลังขนานนามพระองค์ว่ามหาบรรพชนและมีชื่อเรียกในภาษากรีกว่าโอซิมันเดียสซึ่งทับศัพท์มาจากภาษาอียิปต์โดยมีความหมายว่าผู้ได้รับเลือกแห่งเทพเจ้าราหรือสุริยเทพคลิปนี้เราจะไปดูเรื่องราวของพระองค์กันครับว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ตลอดจนมรดกที่ตกทอดมาจนถึงปัจจุบันในรามเสสที่2มหาราชฟาโรห์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอียิปต์โบราณอาชีพรายได้ดีได้เที่ยวฟรีรอบโลกทำงานไม่กี่ปีมีเงินเก็บเป็นล้านเรียนทำงาน F&B Service เรือสำราญนึกถึงเรามารุโชติพร้อมปั้นคุณสู่มืออาชีพหลักสูตรนานาชาติการบริการอาหารและเครื่องดื่มมาเป็นครอบครัวมารุโชติและสำเร็จไปด้วยกัน 1. แผ่นดินอียิปต์ยุคก่อนฟาโรห์รามเสสที่2ก่อนการมาถึงของราชวงศ์ที่19ในฟาโรห์รามเสสที่2แผ่นดินอียิปต์นั้นตกอยู่ภายใต้การปกครองของฟาโรห์ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกในเรื่องของความมั่งคั่งจากสุสานที่ขุดค้นพบอย่างฟาโรห์ตุตันคามุนและฟาโรห์อาเคนาเตนผู้เป็นบิดาซึ่งนำพาอียิปต์โบราณไปสู่ความวุ่นวายจากความพยายามในการปฏิรูปศาสนาส่งผลให้หลักฐานส่วนใหญ่ที่บันทึกเกี่ยวกับฟาโรห์อาเคนาเตนและพระนางเนเฟอร์ติติผู้เป็นชายาตลอดจนฟาโรห์ตุตันคามุนถูกทำลายและมีความพยายามที่จะลบเลือนเรื่องราวออกไปจากหน้าประวัติศาสตร์หลังจากความวุ่นวายที่เกิดขึ้นฟาโรห์รามเสสที่1ผู้ที่มาจากครอบครัวทหารก็ได้ขึ้นครองราชสมบัติเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ที่19ทรงช่วยฟื้นฟูสถิรภาพของอียิปต์ขึ้นมาใหม่และสร้างความมั่นคงเป็นปึกแผ่นให้กับแผ่นดินอียิปต์ผ่านทางผู้สืบทอดบัลลังก์คือเซติที่1ผู้เป็นบุตรชายและหลานชายคือรามเสสที่2ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดความวุ่นวายจากการสืบทอดอำนาจลงได้ 2. สืบทอดความสำเร็จจากเซติที่1ผู้เป็นบิดารัชสมัยของฟาโรห์รามเสสที่1กินเวลาเพียงแค่2ปีเท่านั้นจากนั้นก็เป็นรัชกาลของฟาโรห์เซติที่1ที่ยืนยาวเกือบ15ปีซึ่งแผ่นดินอียิปต์ที่อยู่ภายใต้การปกครองของฟาโรห์เซติที่1นั้นเป็นช่วงที่มีการพยายามเลียนแบบความสำเร็จของฟาโรห์ผู้สร้างผู้ยิ่งใหญ่อย่างทุตโมสที่3และอาเมนโฮเทปที่3ในด้านการทหารเซติที่1นั้นส่งเสริมให้บุตรชายของตนคือรามเสสที่2มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์อย่างเต็มที่ด้วยการแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดตั้งแต่อายุเพียงแค่10ขวบซึ่งผู้บัญชาการรุ่นเยาว์ก็ได้เฝ้ามองบิดาของตนยึดคืนเมืองที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์อย่างเมืองคาเดสได้สำเร็จในเวลาต่อมานับเป็นย่างก้าวแห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในด้านศิลปะฟาโรห์เซติที่1ได้ดำเนินการฟื้นฟูศิลปะแบบคลาสสิกขึ้นมาซึ่งมีส่วนที่ทำให้เกิดสิ่งมหัศจรรย์2แห่งของอียิปต์โบราณได้แก่วิหารแห่งเซติที่1หรือวิหารใหญ่แห่งอไบดอสในเมืองอไบดอสและห้องโถงใหญ่ไฮโปสไตล์ที่ตั้งอยู่ในหมู่วิหารคานักสถานที่สำหรับบูชาเทพอมุนรารามเสสที่2ขึ้นครองราชย์เมื่ออายุราว20ต้นๆและปกครองอียิปต์ต่อมาเป็นเวลาเกือบ67ปีจนถือเป็นหนึ่งในฟาโรห์ที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดในยุคอียิปต์โบราณพระองค์ได้แสดงให้เห็นถึงพลังอำนาจของอียิปต์ขยายเขตแดนไปจนถึงประเทศซีเรียในปัจจุบันซึ่งความสำเร็จต่างๆของรามเสสที่2ได้บดบังศักยภาพของบิดาไปโดยปริยายทั้งที่ผลงานของเซติที่1สามารถเทียบเคียงได้กับความสำเร็จของฟาโรห์หลายองค์ในอดีตแต่เพราะความสามารถอันโดดเด่นของรามเสสที่2ทำให้ในเวลาต่อมาเซติที่1ถูกลดความสนใจลง 3. ฟาโรห์ผู้สร้างอนุสาวรีย์ทั่วอียิปต์หลังจากการยึดเมืองคาเดสคืนกลับมาและทำสนธิสัญญาสันติภาพกับกษัตริย์ฮัตทูซิลีที่3แห่งฮิตไทต์ฟาโรห์รามเสสที่2แห่งอียิปต์ได้สร้างอนุสาวรีย์ขึ้นมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงชัยชนะความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองรามเสสที่2เป็นฟาโรห์อียิปต์โบราณที่มีผลงานการสร้างอนุสาวรีย์ไว้มากที่สุดโดยเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเจ้าชายต่อเนื่องมาจนขึ้นเป็นฟาโรห์ได้มีความพยายามในการสร้างหลักฐานแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ในหลายที่ด้วยกันตัวอย่างสถานที่สำคัญที่มีการสร้างอนุสาวรีย์ของรามเสสที่2อาทิที่เมืองไพรัมซิสเมืองหลวงแห่งใหม่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังจากสถาปัตยกรรมอันโดดเด่นระเบียงอันสวยงามและห้องโถงที่ตกแต่งด้วยหินลาพิสลาซูลีและเทอร์ควอยซ์อันตรการตาที่เมืองเมมฟิสบริเวณสุสานฟาโรห์ที่ใหญ่ที่สุดในหุบเขากษัตริย์
ห้องฝังพระศพของพระโอรสในสุสานหลวงตลอดจนหลุมฝังศพสำหรับพระมเหสีทั้ง7คนและราชินีทูย่าผู้เป็นมารดาวิหารทั้ง7แห่งในนูเบียซึ่งหนึ่งในนั้นคือมหาวิหารอาบูซิมเบลคาดกันว่ามีอนุสาวรีย์ของรามเสสที่2รวมอย่างน้อย350ชิ้นด้วยกันในจำนวนนี้เกือบ50ชิ้นเป็นรูปปั้นขนาดมหึมาในท่านั่งที่สูงถึง66ฟุตหรือประมาณ20เมตรอนุสาวรีย์เหล่านี้ถูกสร้างขึ้นอย่างรวดเร็วที่สุดเพื่อเอาใจองค์ฟาโรห์ซึ่งรวมถึงการนำวิหารหรือผลงานประติมากรรมที่มีอยู่ก่อนแล้วมาสกัดเอาพระนามของฟาโรห์ผู้สร้างเดิมออกแล้วแทนที่ด้วยชื่อของรามเสสที่2ซึ่งโดยวิธีนี้รูปแกะสลักจำนวนมากก็กลายมาเป็นผลงานของพระองค์ไปทันที 4. รามเสสที่2เทพเจ้าที่มีชีวิตชาวอียิปต์โบราณมีความเชื่อว่าฟาโรห์เป็นผู้สืบทอดของเทพเจ้าฮอรัสและกษัตริย์ส่วนใหญ่ก็เป็นโอรสของเทพราเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ด้วยพวกเขาจึงถูกเรียกว่า Perfect God หรือเทพโดยสมบูรณ์ฟาโรห์มีชีวิตอยู่ท่ามกลางเหล่าทวยเทพอยู่ในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาที่คอยถวายเครื่องบูชาหรือได้รับความเมตตาจากเทพเจ้าส่วนใหญ่ฟาโรห์ผู้ทำหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์นี้จะอยู่ในสถานะของมนุษย์ยกเว้นรามเสสที่2ที่มีอีกสถานะหนึ่งเนื่องจากยกย่องให้เป็นมากกว่านั้นโดยมีหลักฐานเด่นชัดแสดงอยู่ลึกเข้าไปในมหาวิหารอาบูซิมเบลเป็นผลงานประติมากรรมแสดงภาพขององค์ฟาโรห์นั่งเคียงบ่าเคียงไหล่กับเทพเจ้าอย่างทาอามุนราและราฮอรักตีซึ่งรามเสสที่2ก็อยู่ในหมู่เทพเจ้าในฐานะที่เท่าเทียมกันไม่ใช่ผู้ที่ต่ำกว่าทั้งยังมีภาพของรามเสสที่2ที่เป็นมนุษย์กำลังถวายเครื่องบูชาแต่รามเสสที่2ที่มีสถานะเป็นเทพอีกด้วยอีกหลักฐานสำคัญที่บ่งบอกสถานะพิเศษของเขาคือรูปแกะสลักจากเขาหินตัดจากหินใหญ่ก้อนเดียวที่มีน้ำหนักราว 1,000 ตันทั้งที่อาบูซิมเบลและวิหารรามเซียมซึ่งมีขนาดใหญ่เกือบเท่ากันที่ระดับความสูง20เมตรนอกจากนี้ในศิลาจารึกยังมีภาพชายคนหนึ่งกำลังถวายเครื่องสักการะแก่รามเสสที่2ด้วยความเชื่อว่าเป็นเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้ได้ยินคำร้องของมนุษยชาติ 5. เจ้าของหลุมฝังพระศพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหุบเขากษัตริย์ฟาโรห์รามเสสที่2สร้างหลุมฝังศพที่ใหญ่ที่สุดในหุบเขากษัตริย์ขึ้นมาสำหรับเป็นที่พำนักสุดท้ายของตนเองและสำหรับลูกชายพระองค์ก็ได้สร้างสุสานหลวงที่มีขนาดใหญ่เพียงพอสำหรับเจ้าชายถึง120พระองค์น่าเสียดายที่สุสานทั้ง2แห่งได้รับความเสียหายอย่างหนักจากฝนตกหนักซึ่งเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่พบเห็นได้ไม่บ่อยนักในอียิปต์และสร้างความเสียหายได้อย่างร้ายแรงผู้เชี่ยวชาญสันนิษฐานว่าสุสานของรามเสสที่2ใหญ่กว่าสุสานของตุตันคามุนถึง8เท่าและด้านในบรรจุสิ่งของกว่า 5,000 ชิ้นแต่เนื่องจากหลงเหลือภาพแกะสลักกับวัตถุเพียงไม่กี่ชิ้นที่รอดพ้นจากการถูกโจรกรรมและน้ำท่วมมาได้จึงทำได้เพียงจินตนาการถึงสิ่งที่เคยมีอยู่ในสุสานแห่งนี้เท่านั้นโดยอ้างอิงจากห้องฝังพระศพของราชินีเนเฟอร์ทารีที่ช่วยแสดงให้เห็นว่าสุสานของรามเสสที่2เคยมีหน้าตาเป็นอย่างไรในอดีต 6. รามเซียมหนึ่งในวิหารที่ใหญ่ที่สุดในอียิปต์นอกจากสุสานที่ใหญ่ที่สุดในหุบเขากษัตริย์แล้วอีกหนึ่งอนุสรณ์แห่งชีวิตนิรันดร์ของฟาโรห์รามเสสที่2คือวิหารรามเซียมที่มักเรียกกันว่าวิหารเก็บพระศพตั้งอยู่ในเมืองลักซอร์โดยในช่วงที่ฟาโรห์ยังมีชีวิตอยู่สถานที่แห่งนี้เคยเป็นอนุสรณ์สถานลัทธิรามเสสที่ศักดิ์สิทธิ์มาก่อนประกอบไปด้วยพระราชวังคลังสมบัติที่เต็มไปด้วยเงินทองคำผ้าลินินชั้นเลิศและหินมีค่าราคาแพงทุกชนิดรวมไปถึงไวน์ชั้นดีนอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นโรงเรียนที่บรรดาอารักษ์จะได้เรียนรู้การเขียนการอ่านวรรณกรรมคลาสสิกเรียนรู้การวาดภาพและแกะสลักประติมากรรมกล่าวได้ว่าวิหารรามเซียมเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจในช่วงนั้นเช่นเดียวกับที่มหาวิหารอาบูซิมเบลรามเสสที่2ได้สร้างรูปแกะสลักขนาดใหญ่ไว้ที่วิหารแห่งนี้ด้วยโดยที่ใหญ่ที่สุดนั้นมีชื่อว่ารามเสส Son of the Princess หรือรามเสสดวงตะวันของเจ้าชายซึ่งต่อมารู้จักกันในชื่อโอซิแมนเดียสที่ถูกทำลายระหว่างการรณรงค์ต่อต้านกลุ่มที่มีความเชื่อทางศาสนาที่ต่างกันของกลุ่มคริสเตียนในช่วงปลายคริสตวรรษที่4ส่วนรูปแกะสลักชิ้นอื่นๆก็พังทลายลงจากแรงโน้มถ่วงและภัยธรรมชาติ 7. ต้นแบบของเหล่าฟาโรห์รุ่นหลังฟาโรห์รามเสสที่2มีชื่อเสียงมากจนฟาโรห์ในราชวงศ์ที่20เลิกใช้พระนามรามเสสเมื่อขึ้นครองราชย์ต่อเนื่องกันถึง9พระองค์ตั้งแต่รามเสสที่3ถึงรามเสสที่11
แต่มีเพียงรามเสดที่3คนเดียวที่ประสบความสำเร็จได้ใกล้เคียงกับรามเสดที่2มากที่สุดสะท้อนให้เห็นจากอนุสรณ์สถานที่ยิ่งใหญ่ใกล้เคียงกับวิหารรามเซียมแต่รัชสมัยของรามเสดที่3สิ้นสุดลงอย่างน่าสังเวชด้วยการถูกลอบสังหารในการแย่งชิงอำนาจส่วนฟาโรห์ที่ใช้นามรามเสดคนสุดท้ายก็ทิ้งไว้เพียงอำนาจของราชวงศ์ที่อ่อนแอจนอียิปต์เข้าสู่ยุคแห่งการแบ่งแยกและความโกลาหลอีกครั้งหลังจากนั้นอียิปต์ก็ได้เปลี่ยนไปสู่ยุคสมัยของราชวงศ์ใหม่ซึ่งตามมาด้วยการสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่นั่นคือเมืองทานิสที่อยู่ห่างออกไปเพียง12ไมล์หรือไม่ถึง20กิโลเมตรโดยนำเอาวัสดุจำพวกหินและรูปแกะสลักในเมืองไพรัมซิสมาสร้างเกือบทั้งสิ้นยกตัวอย่างเช่นบริเวณสุสานฝังศพเล็กๆสร้างขึ้นจากหินที่มีคาร์ทูชหรือชื่อแกะสลักของฟาโรห์รามเสดในขณะที่หลุมฝังศพของฟาโรห์แห่งทานิสทั้ง3พระองค์เป็นสุสานที่ถูกค้นพบในเวลาต่อมาอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ไม่เคยถูกโจรกรรมมาก่อนทำให้นักโบราณคดีทราบว่าท่ามกลางกองสมบัติในสุสานของฟาโรห์ซูเซนเนสปรากฏเต่าอั้งโล่ทองสำริดสลักชื่อรามเสดที่ถูกแทนที่ด้วยชื่อซูเซนเนสซึ่งการเลือกฝังร่างไปพร้อมกับสิ่งของฟาโรห์รามเสดที่2เช่นนี้สื่อถึงความหวังที่จะได้รับความรุ่งโรจน์เช่นเดียวกับอดีตฟาโรห์และซูเซนเนสยังเรียกตัวเองว่ารามเสดซูเซนเนสอีกด้วย 8. การค้นพบมหาราชฟาโรห์ผู้ยิ่งใหญ่ในเวลาต่อมาสำหรับชาวยุโรปแม้ประวัติศาสตร์อียิปต์จะได้รับการเล่าขานในฐานะนิทานพื้นบ้านต่างแดนแต่อย่างไรก็ตามมีพระนามของฟาโรห์องค์หนึ่งที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คนมีการกล่าวถึงดินแดนแห่งฟาโรห์รามเสดและเมืองที่เรียกว่ารามเสดในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมในขณะที่บรรดาวรรณกรรมกรีกและโรมันที่หลงเหลืออยู่ก็มีการกล่าวถึงคำว่ารามเสดด้วยเช่นกันนอกจากนี้นักประวัติศาสตร์ชาวกรีกดิโอโดรุสแห่งซิซิลีก็เคยบรรยายถึงอนุสาวรีย์ของกษัตริย์ที่รู้จักกันในชื่อโอซิแมนเดียสกับรูปแกะสลักขนาดมหึมาที่หนึ่งในนั้นเป็นรูปปั้นที่ใหญ่ที่สุดในอียิปต์หลังจากเวลาล่วงเลยผ่านไป 1,400 ปีชองฟรองซัวชองปอลียงนักวิชาการชาวฝรั่งเศสที่หลงไหลอียิปต์โบราณมาตั้งแต่เด็กได้สร้างความสำเร็จแก่วงการอียิปต์วิทยาด้วยการศึกษาจากศิลาโรเซตตาและคำจารึกที่เพิ่งค้นพบจากวิหารอาบูซิมเบลอ่านภาษาคอปติกอักษรอียิปต์โบราณชื่อแรกออกมาได้สำเร็จซึ่งนั่นก็คือคำว่ารามเสดนั่นเอง 9. รามเสดที่ 2 ความยิ่งใหญ่ที่ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบันรามเสดที่2ลบชื่อบรรพบุรุษออกจากอนุสาวรีย์หลายแห่งแล้วใส่ชื่อของตัวเองเข้าไปแทนสิ่งเดียวกันนี้ก็เกิดขึ้นกับพระองค์เช่นกันอีกทั้งวิหารอันยิ่งใหญ่ที่เคยสร้างขึ้นมาในอดีตก็กลายสภาพเป็นเพียงเหมืองหินเมืองพาราซิสที่เชื่อว่าจะยืนยงเป็นนิรันดร์ก็มาลายหายไปเพียงไม่กี่ศตวรรษต่อมาและผู้ที่ทำให้โลกได้รู้จักพระองค์คือเอมิเลียบีเอ็ดเวิร์สกวีชาวอังกฤษผู้ที่ไม่เคยก้าวเข้าสู่ดินแดนอียิปต์เลยกลับเขียนผลงานเกี่ยวกับองค์ฟาโรห์และทำให้ใบหน้ากับนามของพระองค์กลับมาปรากฏอยู่ในการรับรู้ของผู้คนอีกครั้งฟาโรห์รามเสดที่2ทรงเป็นพระเจ้าที่มีชีวิตมีอายุยืนยาวและครองราชยาวนานที่สุดในบรรดาฟาโรห์ทั้งหมดอีกทั้งร่างมัมมี่ยังเป็นหนึ่งในไม่กี่ร่างที่โชคดีรอดพ้นจากโจรและความเสื่อมโทรมมาได้แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือชื่อรามเสดที่ได้รับการบันทึกไว้ทั่วอียิปต์ในประวัติศาสตร์กรีกโรมันโบราณในพระคัมภีร์รวมทั้งในพิพิธภัณฑ์และสถานที่ต่างๆทั่วโลกผ่านอนุสรณ์สถานความทรงจำต่างๆเช่นเสาโอเบลิสที่กรุงโรมรูปแกะสลักขนาดมหึมาที่พิพิธภัณฑ์แกรนด์อียิปต์ตลอดจนการนำชื่อรามเสดมาตั้งเป็นชื่อสถานที่ในปัจจุบันทั้งถนนรามเสดสถานีรถไฟรามเสดหรือปรากฏโฉมบนธนบัตรจึงดูเหมือนว่าความทะเยอทะยานของฟาโรห์รามเสดที่2ที่ต้องการจะเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ไปชั่วนิรันดร์จะกลายเป็นความจริงในที่สุด